สวัสดีค่ะวันนี้คนเพอเจอร์ทีวีจะพามาทานอาหารทะเลนะคะที่ร้านหนึ่งปูม้าหลังรามคำแหงนะคะสาขาหนึ่งนะคะวันนี้เราสั่งมาประมาณ5อย่างนะคะก็จะเริ่มกันด้วยยำวุ้นเส้นนะคะปลาหมึกตัวโตๆกุ้งตัวโตๆนะคะแล้วก็จะมีข้าวผัดปูค่ะต่อไปก็จะเป็นปูนะคะปันเชียงใหญ่มากปู2ตัวนะคะน่าจะโลละ1,000 กว่าบาทนะคะแล้วก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำธรรมชาตินะคะตัวนี้โลละ1,300เราสั่งมา1ตัวนะคะไม่รู้ว่ากี่ขีดนะคะตัวใหญ่มากแล้วตัวนี้ก็เป็นหอยแมลงภู่นะคะบรรยากาศในร้านนะคะปูม้าทะเลเขาสาขาหนึ่งโอเควันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ